อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับตอนนี้ก็อากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะโอเคเดี๋ยวเราไปกินอาหารเช้ากันโอเคไปทำไมต้องหายตลอดหยุดอุ้ยลูกน้อยก็มีลูกน้อยเลยค่ะบิ๊กอัพเห็นไหมเบบี้เลยเขากำลังถ่ายรูปมาถึงได้ยินเสียงไหมครับเสียงแห่งน้ำตกเดี๋ยวเดินแป๊บเห็นไหมบันไดโอ้โหบันไดชันมากเปิดกระจกถ่ายไม่ได้สวย
เขามาโชว์จะเห็นมาหุ่นเบลเลอร์เลยอ่ะวุ้นเหมือนเนี่ยกากว่า แล้วมันเดินออกมา ทำไมเป็นโลโก้ได้ โลโก้อะไร นี่ไงทีนี่มาจากอันนี้เห็นไหมนี่ นี่นะเราก็มาอยู่กันที่สนามโกคาร์ทหรือว่าสนาม ATV นะ อยู่ดีๆก็มาอยู่นี่ตะกี้ยังอยู่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อยู่เลยนะงั้นเดี๋ยวไปดูกันเลย เฮ้ย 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 เร็วก่อนที่มันจะเขาเรียกให้เอาอาหารในเขาปะตาข้ามสะพานนี้ไปเลยนี่ไปดูที่โฮมฟาร์มนะโฮมฟาร์ม เป็นย่างมันมี7 เบอร์แม่มาทีกรอบมาให้ไก่ตัวนี้ตัวหอยมาถูกแป้ง1 นาที ทีนี้แม่ก็ต้องทำของใส่ให้คุณต้นเดือใช่ไหม มา